จาก EP ที่แล้วเราไปเที่ยวกันในเมืองต่างๆของนอร์เวย์ทั้งทรอนแฮม สกายแลงเกอร์ โรเอนฟลัม เบอร์เกนและมาจบกันที่เมืองสตาร์เวนเจอร์เรียกว่าไปเมืองสวยๆเที่ยวสบายๆหรูหรากันมาเยอะพอแล้วครับทางทัวร์เรนบอกว่าครั้งนี้ลองไปทดสอบความทรหดกับการเทรคกิ้งที่ไพเกสกูเลนหรือพับพิทล็อกหน้าผาที่สูงที่สุดในนอร์เวย์กันซึ่งเป็นการเทรคกิ้งแรกในชีวิตของผมด้วยเราเก็บข้าวของกินข้าวกันที่โรงแรมแล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางกันเราจะไปชิดยอดเขาครั้งนี้ได้ไหมลองไปติดตามกันกับผมเซฟเที่ยวสุดตัวครับการเดินทางครั้งนี้สนับสนุนโดย Range International Travel เที่ยวกับ Range มั่นใจไม่ผิดหวังและ Zoom Camera ร้านกล้องสีชมพูครับหน้าผาพอพิทล็อกเนี่ยจะห่างจาก Star Venture ประมาณ25 กิโลเมตรครับการจะขึ้นไปข้างบนก็จะต้องจอดรถไว้ที่อุทยานแล้วก็เดินเท้าขึ้นไปเท่านั้นครับที่นี่นะครับก็เป็นที่เที่ยวทางธรรมชาติระดับหนึ่งของนอร์เวย์เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการมาธรรมชาติเหมือนแบบถ้ามาเมืองไทยเนี่ยต้องไปภูเก็ตเลยนะที่แบบธรรมชาติแบบนี้ก่อนที่จะขึ้นไปนะครับด้านล่างเนี่ยลมอาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะแต่ข้างบนคือดูเมฆแล้วแบบเคลื่อนตัวไวเหมือนกันนะต้องเข้าห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อยมีถุงด้วยนะครับสำหรับสะพายเวลาเดินขึ้นไปก็จะได้ถือได้แล้วก็ใส่น้ำใส่อะไรได้นะครับเดี๋ยวเข้าน้ำเรียบร้อยแล้วก็แต่งตัวแล้วก็ขึ้นไปข้างบนกันครับน้ำยังไม่ทันจะเริ่มก็กินจะหมดแล้วคนขับนี่กระซิบบอกว่าแค่ค่าจอดรถทัวร์นี่ก็ปาไป 3,000 บาทแล้วครับสำหรับที่นี่นะโอ้โหแพงมากอุทยานเขานี่ก็ทำค่อนข้างดีเลยนะมีแมปบอกว่าเส้นทางการเดินจะเป็นยังไงซึ่งก็จะสลับยากง่ายไปเรื่อยๆครับมีภาพแบบ 3D ให้ดูด้วยว่าเราจะต้องข้ามเขาถึง4ลูกครับแต่การจะขึ้นไปนะครับก็จะมีการลงทะเบียนก่อนนะบอกพวกประวัติความเจ็บป่วยของเราข้อมูลที่อยู่ในการติดต่อเกิดเหตุฉุกเฉินต้องติดต่อใครอะไรเงี้ยเป็นโควิดไหมก็จะมีการกรอกนิดนึงก็ใช้เวลาประมาณสัก10 นาทีน่าจะเสร็จนะครับแล้วก็เริ่มแนะนำอุปกรณ์กันครับ King Professor นะครับนะยุโรเปียนปรบมือมิสเตอร์อเลนมิสเตอร์ปีเตอร์นะฮะสองท่านเจ้าหน้าที่เขาจะเช็คอุปกรณ์ให้เราเลยนะครับว่าเสื้อกางเกงรองเท้าที่เราแต่งมาเนี่ยผ่านไหมถ้าผ่านก็ไม่ต้องเอาอะไรมาเพิ่มแต่ว่าถ้าไม่ผ่านก็จะให้ไปเช่าได้ครับทั้งกางเกงรองเท้าไซส์ต่างๆมีแบบผูกรองเท้าให้ด้วยในบริการดีมากๆอันนี้ทางทัวร์เขาก็จัดการให้เราเรียบร้อยนะครับไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มเลยอย่างผมเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนกางเกงนะกางเกงเราก็ใส่คลุมไปได้เลยกันลมได้ด้วยแล้วก็รองเท้าเนี่ยดอกยางเยอะมากครับยึดเกาะดีสุดๆยังมีไม้เทรคกิ้งโพลนะครับไม้เท้าสำหรับเดินป่าด้วยแล้วก็มีการสอนวิธีการจับการใช้งานต่างๆให้เรียบร้อยและสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือเสบียงระหว่างการเดินทางครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องฮะพอเดินกันแค่ขาไปนี่ก็มีประมาณ3 ชั่วโมงได้ครับสุนทรคงมาแล้วพระถังซัมจั๋งอยู่ไหนเราจะไปตามหาพระไตรปิฎกและพวกเราทั้งหมดกว่า25ชีวิตนะฮะอายุนี่ก็มีตั้งแต่20ต้นๆยัน60เลยครับแต่ละคนจะเป็นยังไงลองไปดูสภาพกันครับต้องสัมภาษณ์ความรู้สึกว่าไงสุด200 เมตรแรกลิ้นห้อยแล้วค่ะลิ้นห้อยแล้ว มาแล้วค่ะยาเริ่มมาแล้วถึง3-5แล้วเล่นยาหอม ยาหอมเอง เราจะเริ่มต้นที่ระดับความสูง270เมตรและค่อยๆไต่ระดับสูงขึ้นไปจนถึงประมาณ600เมตรเลยระยะทางขาไปในประมาณ 3.8 กิโลเมตรซึ่งจะต้องข้ามเขาประมาณ4ลูกด้วยกันเขาบอกว่าทางเดินตรงนี้สร้างขึ้นโดยชาวเนปาลนะครับใช้เวลากว่า8 ปีรายได้จากการสร้างครั้งนี้ทำให้ชาวเนปาลที่รับทำโปรเจกต์นี้ใช้เงินได้ตลอดชีวิตเลยนะครับเรากำลังอยู่ที่ยอดเขาลูกที่1นะครับแวะพักถ่ายรูปกันเสร็จเล็กน้อยเราก็สำรวจกันว่าถ้าใครไม่ไหวก็ให้ลงไปข้างล่างเลยแต่ไม่มีใครลงเลยสักคนนะครับเราก็เลยไปต่อกันที่ลูกที่2ซึ่งลูกที่2เนี่ยก็จะเดินสบายๆครับเป็นทางลาดแล้วจะเป็นลูกที่3ลูกที่3เนี่ยแหละครับยากที่สุดนะฮะแต่ว่าก็เราผ่านตรงนี้จะเหมือนกับเหนื่อยที่สุดเนาะหลังจากลูกที่3แล้วเป็นทางลาดนิดนึงแล้วเป็นลูกที่4ลูกที่4คือท็อปคือแผ่นหินที่เราจะขึ้นไปข้างบนอุ่นใจที่ว่าทริปนี้เรามีน้องออมเป็นหมอมากับทัวร์ของเราด้วยครับคุณหมอก่อนจะเป็นอะไรไปสอนผม CPR ก่อน ทำยังไงบอกก่อนจะเป็นจังหวะอ๋อเหรอสุดกันเธอเราป้าบอย่างนี้อ๋อสุขกันเธอเราเศร้าไปทำไม ทางเดินเอาจริงๆผมว่าก็ไม่ได้แย่นะครับเพราะเขามีหินปูไว้ให้แล้วเดินได้สบายๆเลยเพียงแต่คนอายุเยอะๆเนี่ยระวังหกล้มนะครับเพราะถ้าล้มกับหินนี่คือเจ็บแน่นอนและระหว่างเดินทางเราก็จะได้แวะชมวิวสวยๆตลอดเส้นทางเลยครับตัวผมนี่คือพกน้ำมา2 ขวดนะไปยังไม่ทันไรเลยหมดไปแล้วขวดแรกครับโอ้ทางเดินตรงนี้เขาตีเป็นไม้แบบ
เรียบๆเลยนะเดินสบายมากๆนะก็ทำให้เห็นรอบๆข้างเพิ่งมองวิวปกติมองแต่พื้นตลอดมากเลยนะจะเป็นหินตามธรรมชาติก็เป็นพวกไม้พุ่มเตี้ยข่าวที่ลูกที่2นะกำลังจะไปลูกที่3ซึ่งเป็นลูกที่ยากที่สุดนะครับก่อนที่จะไปถึงลูกที่4ก็คือปลายทางสุดท้ายของเรานะครับไปกันต่อความรู้สึกไกด์นี่ครับผมสุดยอด ไกด์เรานี่ไม่ต้องใช้ไม้เลยนะแต่ว่ายาโรคหัวใจเต็มกระเป๋านะไว้ให้คนอื่นไว้จุดที่3ครับผมนี่ฟิตมากคู่นี้ โอ้โห ยังได้อีกหลายลูกเลยตัวนี้อายุ 20-30 นี่คือเดินกันปลอเลยครับแต่มีคุณพ่อเอกนะครับอายุแก 64 แล้วนะฮะขึ้นมาได้ยังไงนี่ผมยังงงกับแกอยู่บางจังหวะนี่ผมอยู่ข้างหลังแกด้วยซ้ำนะฮะพี่ทอมมี่บอกว่ากรุ๊ปคนไทยที่เป็นลักษณะทัวร์มาแบบนี้น่าจะพวกเรานี่แหละเป็นทัวร์แรกของประเทศไทยเลยครับคุณเมตตาโอ้โหยังไหวอยู่สุดยอดโอ้โหมาไกลเหลือเกินจะกลับตอนนี้ก็ไม่ได้แล้ว มันก็ต้องไปให้สุดตอนนี้เราก็ถึงลูกที่3แล้วนะครับผมไม่ค่อยเหนื่อยเลยมาทำอะไรที่นี่ตัวเรนนะครับก็มักจะมีอะไรที่พิเศษเสมอนี่เขาก็ให้เดินทางมาอีกเส้นทางหนึ่งนะครับไกลกว่า แต่ว่าเขาบอกว่าสวยกว่าจะมีวิวที่สวยๆนะไม่เป็นไรเรายังพอมีเวลานะทุกคนมาก็คือว่าใจสู้มากนะครับคือบางคนแบบอายุเยอะๆนะแบบ60อะไรเงี้ยนะยังมาเดินกันไหวแล้วก็ไม่มีใครที่แบบเดินกลับเลยสักคนนะโอ้ยอมใจนะครับพี่ทอมมี่บอกว่ากรุ๊ปเราเป็นกรุ๊ปแรกด้วยนะที่มาที่นี่นะครับกรุ๊ปไทยกรุ๊ปแรกเลยคืออาจจะมีคนทำเป็นครอบครัวหรือมาเดี่ยวอะไรเงี้ยนะแต่ว่าที่เป็นกรุ๊ปทัวร์แบบนี้ยังไม่เคยมีใครมานะครับแล้วก็ที่ผมเสิร์ชในแบบ YouTube อะไรเงี้ยยังไม่เจอคนไทยที่มาแบบแนะนำหรือการมารีวิวที่เที่ยวแบบนี้น่าจะผมเป็นคนแรกเหมือนกันครับไปต่อบอกว่าฝรั่งพาเรามาบุกเบิกทางที่เราไม่เห็นใครมาเลยนอกจากเรา ทางเดินที่แยกมานี่ก็ลำบากหนักกว่าเดิมฮะเพราะเหมือนจะมีเส้นทางธรรมชาติเยอะเลยมากันเป็นกลุ่มเนี่ยก็ต้องค่อยๆเดินแล้วก็ช่วยๆกันไปครับตรงนี้ก็จะเป็นเขาลูกที่3ที่พี่ทอมมี่ไกด์บอกว่ายากที่สุดแล้วถึงกับต้องรีเช็คความเรียบร้อยว่าทุกคนยังไหวไหมนะแต่ทุกคนก็ยังไหวกันอยู่นะครับเขาบอกว่าจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของการเทรคกิ้งเช่นกันครับโอเคบายเป็นไงบ้างแน็กดีไหมเมื่อกี้ดีงามสวยงาม หมายถึงหน้าตาพี่ดีไหมโอ้ยหล่อเลยค่ะ คนเดียวก็เอาได้เว้ยทำไมเจ็บเท้าเหรอเจ็บเท้าฮะปวดเข่าเหรอยืดขายืดขาเวลาเดินทางก็จะมีคนเจ็บบ้างครับธรรมดาฮะเป็นเหน็บตะคริวบ้างหอบบ้างซึ่งก็มีทั้งไกด์และเจ้าหน้าที่2คนก็จะคอยช่วยเหลือตลอดค่อนข้างปลอดภัยมากครับเวลาเดินไปนานๆเนี่ยบางทีขาดน้ำขาดน้ำตาลนะอย่างผมนี่คือกินช็อกโกแลตนะฮะจนเบาหวานตอนนี้จะเข้าครับไม้นี่ก็ดีนะไม้ตัวแพ็กกิ้งมันช่วยผ่อนแรงได้เยอะนะตอนที่จะขึ้นเขาเนี้ยเราก็ใช้กำลังมือดันลงไปเงี้ยทำให้แรงไม่ออกมาที่เข่าอย่างเดียวไงแล้วก็รองเท้าเขานะโอ้เอาอยู่เลยเพราะว่าดอกยางเยอะมากหนามากแล้วก็เป็นรองเท้าสำหรับเนี่ยเดินไฮกิ้งโดยแท้จริงหัวเหมือนหัวเพิ่งคลอดฮะจริงเหรอเอ๊ะคือหน้าแถวไม่มีใช่ไหมหน้าแถวไม่มี
ข้างหน้าเต้ยเป็นใครจำได้ไหมเดี๋ยวผมลองวิ่งไปดูข้างหน้าหน่อยว่าใช่ไหมเผื่อแบบปุ๊บใช่มาถูกทางเดี๋ยวผมจะพยายามไปข้างหน้าให้แบบเห็นนะพอไปนานๆนะพอเดินไประยะหนึ่งจะเริ่มแบบมีการทิ้งระยะไงคนที่ไม่ไหวก็จะเริ่มอยู่หลังนะข้างหน้าก็จะแบบไหวก็ไปอะไรเงี้ยอาจจะทำให้แบบหลงได้อาจจะต้องรอกันนิดนึงช็อกโกแลตอร่อยเพลินดีจริงเลยว่ะรอได้ไงพี่เขารอแล้วพี่เขายืนรอแล้วเขารู้แล้วว่าข้างหน้าเขาก็เริ่มรู้นะว่าจะเริ่มทิ้งระยะห่างเขาก็ยืนรอพักหนึ่งนะครับโอเคไปสมทบกับพวกเขา เวลาเดินก็จะมีเจ้าหน้าที่ปิดหัวขบวนท้ายขบวนนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวหลงกันเราก็จะเดินกันเป็นกลุ่มๆไม่ทิ้งระยะห่างมากผมนี่ก็กินมันตลอดทางนะครับเสบียงนี่คือหมดตั้งแต่ขาไปแม่มันเพลินซะเหลือเกินทั้งกล้วยทั้งช็อกโกแลตเนี่ยโอ้โหมีความสุขมากๆครับกับการเดินทางฮะพี่ดอมมี่ก็อาจจะหลอกพวกเราก็ได้ขึ้นไปอาจจะมีกระเช้าอยู่เรายังเอ็นจอยกับช็อกโกแลตมากครับมาผมได้ให้พี่ได้โอเค one two three one two three many picture thank you เมื่อขึ้นมาสูงๆเราก็จะเริ่มเจอหิมะนะครับแล้วมันก็จะละลายหน่อยๆด้วยจะเริ่มคลื่นขึ้นนะครับต้องระวังมากๆครับจุดนี้มีฝนที่ตกลงมาก็เริ่มทำให้หิมะละลายลงแล้วก็จะลื่นอีกนิดนึง คุณแม่เดินระวังบวกกับหินนะแล้วก็น้ำก็จะทำให้ลื่นขึ้นไปอีกนะครับเรื่องแล้วตอนนี้ลมเริ่มกันโชกนะครับเรือเล็กไม่ควรออกจากฝั่งและอีกไม่ไกลนะครับเราจะไปถึงพับปี้ล็อกกันแล้ววิวข้างทางนี่คือเสียวสุดๆครับคือบางจุดก็มีระเบียงกั้นไม่ให้ตกนะแต่บางจุดก็คือว่าไม่มีเลยนะฮะคนกลัวความสูงนี่ต้องมีขาสั่นๆกันบ้างอ่ะแล้วลมข้างบนก็ค่อนข้างแรงมากครับไกด์เขาแนะนำว่าเวลาเจอลมแบบนี้คือต้องรีบนั่งลงหรือนอนเลยนะเพราะไม่งั้นปลิวแน่นอนครับแล้วอยู่ใกล้หน้าผาด้วยตรงนี้อันตรายมากๆครับเมฆฝนก็เหมือนจะมายังไงก็ไม่รู้เนาะที่นี่ก็ไม่ได้อนุญาตให้บินโดรนนะก็ดีแล้วแหละเพราะว่ามันลมมันวูบมากแบบบทจะมาแรงปุ้มแบบโอ้โหปิวอะแล้วบทจะเงียบก็เงียบกิบเลยเนี่ยเป็นภูเขามีลมตามเดินเขาอะไรแบบเนี้ยหน้าผาพับปี้ล็อกเนี่ยอยู่ถัดไปอีกราวๆ100 เมตรครับจะมีนักปีนเขานะบอกว่าตรงหน้าผาเนี่ยลมแรงมากๆให้ระวังสุดๆเลยคือถ้าเจอพัดมาเนี่ยเราจะต้องกอดหินไว้เลยนะครับลมเนี่ยมันแรงขนาดนั้นเลยฮะลมมันแรงถึงขนาดต้องแบบกอดหินนะเขาเดินป่ามาเขาเดินไฮกิ้งมาแบบเป็นอาชีพแล้วก็ยังแบบลมมันแรงเกินอ่ะอันตรายมากเลยแต่มันอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับจะกลับก็ใช่เรื่องเนาะนอร์เวย์ก็ไม่ใช่เซเว่นหน้าปากซอยจะมากันบ่อยๆได้ผมนี่ก็กัดฟันสู้ไปให้ถึงหน้าผาดีกว่าไหนๆก็จะอีกนิดเดียวแล้วครับไปมันคนแรกของกลุ่มเนี่ยแหละครับให้ทุกคนไปเห็นให้ได้ว่าหน้าผาที่เราดั้นต้นกันมามันจะเป็นยังไง It's windy over there just be careful โอ้ระวังมากๆเลยนะครับวินดี้มากๆวิวความสูงขนาดนี้
ความภูมิใจของผมเหมือนกันนะครับที่ได้มาพิชิตหน้าผาพอพิทล็อกแห่งนอร์เวย์ได้ช่วงหลังๆเนี่ยมีลมสงบบางช่วงเพื่อนร่วมทัวร์ก็ค่อยๆทยอยกันมาได้นะครับบางช่วงลมแรงนี่ก็ถึงกับต้องนอนราบลงพื้นเลยทีเดียวครับตามคนตามพอดีไม่ไหวแล้วตอนนี้เป็นเทรคกิ้งแรกที่ทุกคนทุลักทุเลมากๆเลยนะลมแรงมากจริงๆแต่ไม่น่าเชื่อว่าขึ้นมากันได้ทุกคนนะครับได้มาชมความสวยงามของพอพิทล็อกวิวเนี่ยเหมือนกับอยู่ต่างดาวเลยนะครับสวยแล้วก็เสียวแบบสุดๆไปเลยถือเป็นการเปิดประสบการณ์ที่แปลกใหม่มากได้รูปสวยๆแล้วก็เป็นความทรงจำดีๆจริงๆครับใครไหวก็ลองไปดูสักครั้งหนึ่งครับกับพอพิทล็อกครับอัพไซด์ดาวโอเคถ่ายรูปก็เสร็จเรียบร้อยเนี่ยตอนแรกนึกว่าจะมาคนเดียวนะสุดท้ายแบบว่าเพื่อนๆทุกคนก็สามารถไปได้นะแม้ว่าลมจะแรงแต่ว่ามันก็มีบางช่วงที่แบบเงียบไปนะเราก็อาศัยจังหวะตอนนั้นนะก็คอยแบบยืนขึ้นมาถ่ายรูปกันนะสิ่งที่ต้องระวังก็แค่ว่าระวังลื่นเท่านั้นเองนะเพราะเป็นหน้าผาลงไปข้างล่างเลยครับจะมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะผมเพิ่งรู้ว่าเขาจะมีเฮลิคอปเตอร์นะคอยขึ้นมาลาดตระเวนคอยตรวจดูว่ามีอะไรหรือเปล่านะโอ้โหงบประมาณเขานี่สุดยอดจริงนะเฮลิคอปเตอร์ขึ้นมาตรวจตานะความเรียบร้อยสุดยอดมากเกิดมีอุบัติเหตุต่างๆตรงนั้นก็จะเป็นจุดที่ลงเฮลิคอปเตอร์นะเพื่อที่จะคอยมาดูความเรียบร้อยต่างนะครับแต่นี้น้ำหลายคนก็หมดนะครับก็เลยไม่ค่อยมีคนกินช็อกโกแลตเท่าไหร่ผมก็เลยรับหน้าที่นะเพิ่มพลังงานนิดนึงนะครับมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ระหว่างเพิ่มพลังงานกับตะกาบนะครับเพื่อเรียกกันตอนแรกเป็นเซมยูทูบเบอร์นะตอนนี้กลายเป็นเซมเทศบาลนะเพราะว่าให้อะไรก็กินหมดนะครับเวลากินข้าวนะก็ตักให้ผมก็กินหมดทุกอย่างครับเป็นเทศบาลได้หมดทั้งขยะเปียกขยะแห้งนะครับเดี๋ยวมามีแวะปิกนิกระหว่างทางกลับกันเล็กน้อยนะครับส่วนใครที่สงสัยว่าเข้าห้องน้ำยังไงก็ตามหินตามพุ่มไม้แถวนี้เลยครับต้องจากกันไปแล้วกับพอพิทล็อกสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติอันดับหนึ่งของนอร์เวย์ถือเป็นไฮไลท์ของการเดินทางมานอร์เวย์ในทริปนี้เลยนะครับใช้เวลาซีรีรวมทั้งหมดเนี่ยราวๆ7 ชั่วโมงนะครับเกินค่าเฉลี่ยไปเยอะจากนั้นก็มาเพิ่มพลังด้วยอาหารไทยที่ร้านดารันไทยซะหน่อยนะครับเหนื่อยๆมาแบบนี้เนี่ยก็ได้มากินอาหารไทยเนี่ยเป็นอะไรที่ฟินมากครับเยียวยาทุกสิ่งเลยทั้งราบนะฮะปลาราดพริกต้มยำกุ้งแล้วก็ไข่เจียวฟูๆน่ากินมากครับกินเสร็จปุ๊บก็ไปนอนตายที่ห้องเลยฮะปวดขาสุดๆฮะแบรนด์นี้นะฮะหอมมากเลยนะต้องแชมพูเป็นโชว์เวอร์เจลได้ด้วยแล้วก็คอนดิชเนอร์นะประมาณ300 ml นะขวดนี้ก็ประมาณ500 ml นะใส่ได้ประมาณขวดครึ่งนะขวดครึ่งเลยนะเช้าวันรุ่งขึ้นเริ่มเอียนอาหารเช้าครับเลยซัดมาม่าจากพี่ทอมมี่ที่เขาแจกนะครับเทน้ำร้อนเสร็จปุ๊บเฮ้ยสัญญาณไฟไหม้ดังทันทีเลยครับ Laissez la porte et les fenêtres fermées. N'utilisez pas l'ascenseur. Prenez la sortie de secours la plus proche possible. Allez à l'entrée principale pour plus ample information. พี่ทอมบอกว่าอะไรนะให้ออกมาจากโรงแรมก่อนมีสัญญาณเตือนภัย ไปดูหน้าโรงแรมเลยป่ะ และนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของคุณหมอออมจริงเหรอครับ แอดเวนเจอร์ ทำไม ขาก็ยังปวดอยู่เลย มีไฟอะลามมานะครับทุกคนก็เลยรีบวิ่งลงมา แบบงงๆควันก็ไม่มีขึ้นนะ บางคนอาจจะต้มอะไรไว้หรือเปล่าต้มอะไรทิ้งไว้หรือเปล่าแล้วมันเหมือน ต้มมาม่าพี่ต้มมาม่าในห้องแต่มันก็ไม่น่าเป็นอะไรต้มมาม่าเจ้าหน้าที่เขานี่ไวมากๆนะครับกันคนไม่ให้เข้าไปด้านในแล้วคือตอนนี้ยังไม่มีใครรู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะไม่ได้มีควันอะไรออกมาจากโรงแรมเลยก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมาตรวจสอบสาเหตุครับบ้านเมืองนี้เขาแบบโอ้โหเล่นใหญ่กันจริงๆครับทุกฝ่ายเลยครับมากันแบบใหญ่โตมากนะครับตอนนี้เสียวอย่างเดียวครับว่ามาม่ากูหรือเปล่ามันไม่น่าจะขนาดนั้นนะตื่นเต้นมากเลยค่ะคุณแม่ตื่นเต้นไม่เคยเจอแบบนี้ค่ะไฟอะลามกำลังแต่งตัวอยู่นะคะกำลังแต่งตัวอยู่วันนี้แล้วโอ้โห แม่ลืมหมดเลยค่ะสินค้าก็ลืมค่ะพระเพิร์สร้อยลืมหมดเลยค่ะ อ๋อพระอยู่ข้างบนโอเคนะครับตอนนี้ก็ให้เข้าได้แล้วเขาบอกว่าข้างๆก็คือซ่อมแซมแล้วก็ทำปะปาแตกเสร็จแล้วมีไอ้น้ำออกมาแล้วก็โดนไฟอะลามนะ
ตอนนี้ทุกคนก็เข้าไปข้างในได้แล้วเป็นเหตุการณ์ที่น่าตื่นเต้นเหมือนกันนะครับดีนะครับที่ไม่ได้อาบน้ำอยู่นะเดี๋ยววิ่งออกมาข้างนอกโอ้โหคนนอร์เวย์จะได้ดูว่าประเทศไทยมีดีโอ้โหนี่มาม่านี่โซบะเย็นวะเนี่ยซะขนาดนี้และทริปนี้ผมเดินทางมากับแบรนด์เซเว่นลิมนะครับคือไมค์ไวเลสสำหรับสายร็อกท่องเที่ยวรุ่น iLady W20 Pro มาพร้อมกับชาร์จเคสด้วยนะครับนี่ก็คือเสียงจากตัวไมค์นะครับตอนนี้เนี่ยค่อนข้างก็มีลมพอสมควรนะเป็นไมค์ไร้สายนะครับเหมาะสำหรับสายแบบร็อกสาย YouTube อย่างผมเลยนะฮะตัวหน้าจอนะครับเขาจะมีตัว LCD นะบอกด้านหน้าเลยน้ำเสียงก็ชัดเจนครับแบบนี้นะมีระบบ Noise Cancelling ในตัวนะฮะมีตัวรับ1ตัวแล้วมีตัวส่ง2ตัวนะเผื่อแบบมีพิธีกรหรืออยากจะคุยกับอีกคนนึงอาจจะพูดดังคนนึงอาจจะพูดเบาเนี่ยเขาก็มีระบบเพิ่มเสียงได้นะ12ระดับเราจะลองเดินไปไกลๆแล้วก็พูดไปเรื่อยๆนะครับก็เทสของเรื่องการหันหลังนะว่าจะถอยได้ระยะประมาณไหนนะครับตอนนี้ถอยมาน่าจะเปิด50 เมตรได้นะครับตอนนี้ประมาณนี้นะครับตอนนี้ผมอยู่ประมาณ50 เมตรจริงๆไม่น่าจะมีใครไกลกว่านี้แล้วแหละพิธีกรที่ไหนจะยืนอยู่ตรงนี้ โอเคนะครับรถผ่านไป1ทีสัญญาณเสียงเป็นยังไงบ้าง1 2 3 4นะครับตัวที่ผมถืออยู่นะครับก็ค่อนข้างใช้ได้กับหลายดีไวซ์เลยนะครับทั้งกล้องมิเรอร์เลสแล้วก็ DSLR ที่ผมใช้อยู่นะหรือไม่ก็เป็นพวก Action Camera นะพวกนี้ก็สามารถเอาไปเชื่อมต่อได้เขามีสายให้พร้อมเลยที่ผมชอบคือว่าเขามีไมค์ลาวาเลียมาให้ด้วยนะเจ๋งมากเลยแถมมาให้ด้วยผมเคยซื้อไมค์ประมาณ10,000แล้วอะยังไม่ได้ไมค์ลาวาเลียเลยนะแต่นี่คือแบบแถมไมค์ลาวาเลียให้2 ชุดเลยนะครับคือซื้อมาปุ๊บก็คือเตรียมพร้อมใช้งานได้เลยครับแบตเตอรี่ประมาณ6 ชั่วโมงเลยนะคือวันหนึ่งยังไงก็คือใช้ได้แน่นอนนะครับใครสนใจก็ลองไปช้อปปิ้งกันได้นะราคาประมาณแบบ 6,900 เท่านั้นเองครับลองไปติดต่อกันดู Thank you Comment, are we coming on YouTube now? yeah แม่สาวนอร์เวย์นี่ก็น่ารักจริงๆนะครับจากนั้นเราก็ไปโซนหมู่บ้านเก่าแกมสตาร์เวงเจอร์ครับวันนี้พี่ทอมมี่เขาก็มาแบบซิตี้ทัวร์นิดหนึ่งนะเขาก็จะพาไปยังย่านเมืองเก่าในสตาร์เวงเจอร์แห่งนี้นะครับใครไหวก็มานะใครไม่ไหวก็นอนพักไปก่อนเพราะว่าเมื่อวานเดินกันแบบ8 กิโลทั้งหมดนะไป4 กลับ 4เลยนะครับแล้วเป็นแบบขึ้นเขาด้วยไงที่เมืองนี้เนี่ยเป็นเหมือนเป็นจุดหลักของอุตสาหกรรมเกี่ยวกับพวกน้ำมันนะเหมือนเมื่อก่อนประเทศนอร์เวย์ไม่ได้ร่ำรวยมาแต่แรกนะครับทีนี้ไปขุดเจอน้ำมันเข้าให้จำนวนมหาศาลเลยนะครับก็ทำให้กลายเป็นประเทศที่ร่ำรวยขึ้นมาเลยนะครับและที่นี่เนี่ยก็เป็นเมืองหลวงนะจะมีพวกแท่นขุดเจาะน้ำมันจะมีองค์กรเกี่ยวกับพวกปิโตรเลียมเป็นอะไรเงี้ยเกี่ยวกับพวกน้ำมันต่างๆเพียบเลยกลายเป็นศูนย์กลางแห่งความเจริญด้วยนะแล้วก็เป็นเมืองที่มีความสำคัญระดับต้นๆของนอร์เวย์เหมือนกันนะครับถ้าประเทศไทยขุดเจอน้ำมันนี่จะเป็นยังไงวะที่กาม Star Venture เนี่ยจะเป็นโซนหมู่บ้านเก่าเป็นต้นกำเนิดของ Star Venture เลยจะมีหน้าต่างใหญ่ๆนะเพื่อให้รับแสงแดดจากพระอาทิตย์เยอะๆเน้นทาสีขาวคลุมโทนกันไปหมดแล้วก็จะมีประตูบ้านนะที่เขาจะทาคนละสีอันนี้เป็นจุดเด่นและก็ความน่ารักของหมู่บ้านแห่งนี้เลยครับแม่แต่ละหลังก็จะทาแบบไม่ซ้ำกันด้วยนะน่ารักน่ามาแวะเดินถ่ายรูปเล่นกันมากๆครับใครสายถ่ายรูปเนี่ยชอบที่นี่แน่นอนครับคนนอร์เวย์นี่เห็นกล้องเป็นไม่ได้เนี่ยต้องเซฮายกันตลอดน่ารักมากๆเลยครับตรงย่านเมืองเก่านี้ยังติดกับท่าเรือด้วยนะก็จะมีท่าเรือขนาดใหญ่จะมีเรือใหญ่มาจอดเทียบท่าเยอะแยะเลยเป็นเหมือนแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตของนักท่องเที่ยวไปเลยครับอย่างเรือลำนี้โอ้โหโคตรใหญ่เลยนะด้านล่างเนี่ยก็จะเน้นเป็นปูนนะส่วนด้านบนก็จะเป็นบ้านไม้มองแล้วมันก็น่ารักสบายตาดีจริงๆครับสวยสมคำล่ำลือจริงๆครับโทนสีอันนี้เนี่ยน้ำเงินแล้วก็เป็นไม้สวยมากโอ้โหบ้านเมืองโคตรสวยก็เป็นบ้านที่เขาอนุรักษ์ไว้ด้วยนะสีขาวแล้วก็เป็นหลังคาสีน้ำตาลทำโทนเดียวกันหมดเลยนะดูคุมโทนมากเลยนะครับผมมุมองศาการหักของหลังคาอะไรเงี้ยเท่ากันหมดเลยเวลามองมาใจโอ้โหสวยมากเลยครับตอนนี้นะฝนก็ตกมาอีกแล้วนะครับครั้งเดียวในชีวิตเราก็ต้องเก็บภาพให้ได้มากที่สุดไปฝากผู้ชมทุกคนนะครับตอนนี้อากาศค่อนข้างหนาวขึ้นมาเรื่อยๆนะต่างกับเมืองไทยมากนะที่เมืองไทยร้อนมากเนาะผมเห็นข่าวนะหนังสือพิมพ์นะครับเขียนเลยนะครับบอกว่าหนุ่มควบมอเตอร์ไซค์ดับกลาง4 แยกนะครับเหตุเพราะลืมเติมน้ำมันมานะครับรถก็เลยดับกลาง4 แยกนะครับไม่มีใครตบมุกโบ๊ะบะเลย
วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วของการมายังประเทศนอร์เวย์แห่งนี้แต่การเดินทางก็ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับเราจะต่อเครื่องไปประเทศเดนมาร์กประเทศข้างๆกันนี่แหละครับไหนๆมาถึงขนาดนี้ก็ไปเที่ยวกรุงโคเปนเฮเกนเมืองที่น่าอยู่ที่สุดในโลกและเป็นเมืองหลวงของเดนมาร์กประเทศที่ผู้คนมีความสุขอันดับ2ของโลกถูกขนานนามว่าเป็นเมืองแห่งเทพนิยายด้วยนะครับเราจะไปอยู่ที่เดนมาร์กกันประมาณ3 วัน 2 คืนก่อนจะบินกลับประเทศไทยกันครับจงเปิดเซมีมนต์ขลังปกติเขาก็ต้องเลขมากไปเลขน้อยนะเกรด4 ถึง 16อะไรเงี้ยที่นี่เป็นเกรด16 ถึง 4ครับไปหน่อยนี่ราคาไม่แพงเลย59เองนะประมาณ180พี่ทอมมาเล่าให้ฟังว่านะครับที่นี่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแบงค์นะอยู่หลายปีแล้วแหละอาจจะ 3-4 ปีครั้งหนึ่งหรืออย่างนี้นะเขาจะหลีกเลี่ยงพวกแบบฟอกเงินอะไรแบบนี้ก็เลยแบบต้องเปลี่ยนแบงค์ตลอดเลยทีนี้มันก็เลยทำให้คนที่แบบมาเนี่ยก็คือต้องใช้ให้หมดนะ ใครที่แรกมาเป็นแบบครอนนอร์เวย์แล้วก็คือพยายามใช้ให้หมดเลยก็จะได้แบบคุ้มๆหน่อยไม่งั้นน่ากลายเป็นแบบเศษกระดาษเลยครับโอเคนะครับจากสนามบินสตาร์แวนเกอร์นะครับเราก็จะบินไปที่โคเปนเฮเกนนะเมืองหลวงของประเทศเดนมาร์กนะครับประเทศที่มีความสุขเป็นอันดับ2ของโลกนะครับเป็นเมืองในแบบเทพนิยายแล้วก็เป็นเมืองที่มีกษัตริย์ของเดนมาร์กอยู่ด้วยนะครับเป็นศูนย์กลางการบริหารมีพวกรัฐบาลรัฐสภาเป็นที่ตั้งของพระราชวังหลวงนะแล้วก็เป็นที่ประทับของพระราชวงศ์ของเดนมาร์กด้วยครับก็เลยประมาณ3 วันที่เหลือเดี๋ยวเราจะเที่ยวที่โคเปนเฮเกนกันครับตั้งแต่ขึ้นเครื่องยันเครื่องลงยังไม่หยุดเลยสักนิดนะครับ โคเปนฮาเกนเนี่ยเป็นเมืองหลวงและเมืองใหญ่ที่สุดของเดนมาร์กและประเทศในแถบสแกนดิเนเวียเลยมีประชากรประมาณ 500,000 คนก่อตั้งมาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 10 เลยครับที่นี่มีพระราชวังมากมายและที่สำคัญคือได้รับขนานนามว่าเป็น Capital of Architect นะฮะคือสถาปัตยกรรมบ้านเขามันแบบล้ำสมัยสุดๆอะมองไปทางไหนเนี่ยตึกน้ำบ้านช่องของเขามันจะแบบออกแบบได้เจ๋งมากๆเลยอย่างอาคารต่างๆนะครับก็จะใช้อิฐแดงแบบนี้นะฮะก็จะเป็นพวกสถาปัตยกรรมในสมัยก่อนครับซ้ายมือของท่านนี่คือหัวลำโพงนะครับGrand Central Station นะครับหัวลำโพงหลักของโคเปนเฮเกนมากับไกด์ที่มีความรู้เนี่ยสนุกมากๆเลยนะครับมองอะไรไปถามอะไรไปพี่ทอมมี่แกนี่อย่างกับอับดุลฮะรู้ทุกเรื่องเลยและดูขนาดแนวต้นไม้ของพี่แกนะแกตัดเป็นเหลี่ยมเป๊ะๆเป็นทิวยาวเลยครับพุ่งตรงไปยังพระราชวังด้านหลังคือสวยไม่ไหวจริงๆใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากๆผมนี่ก็คิดนะสมกับที่เป็นเมืองที่มีความสุขอันดับ2ของโลกอ่ะมองไปทางไหนมันก็มีแต่สถานที่สวยๆและมื้อเย็นวันนี้นะครับเราก็มากินบาร์บีคิวกันที่ร้านเฟรมเมนนีโรโพสเกตนะฮะไม่รู้อ่านยังไงเป็นบุฟเฟ่ที่แบบโคตรอร่อยเลยเนื้อทุกอย่างเนี่ยแกทำโคตรดีเลยครับแนะนำเลยครับเฮ้กินข้าวเสร็จแล้วครับโหอร่อยมากนะครับทุกคนไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะแต่ทุกคนก็คือลงความเห็นเดียวกันนะเป็นสไตล์แบบบาร์บีคิวแล้วก็เป็นแบบเนื้อชนิดต่างๆนะทั้งปลาทั้งหมูทั้งไก่แล้วก็มีเป็นเนื้อนะโดยเฉพาะเนื้อผมไม่ทานเนื้อแต่ว่าเขาคนที่ทานเนื้อบอกว่าอร่อยมากนะครับใครที่แบบเดี๋ยวใครจะมาเองจะมาทัวร์ยังไงก็แนะนำเลยบุฟเฟ่ประมาณชั่วโมงนึงนะก็อร่อยผมคำล่ำลือนะครับเป็นร้านชื่อดังของที่นี่นะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปเข้าที่พักที่โรงแรมกันครับชื่อเดอะสแควร์นะเป็นแบบที่พักใจกลางเมืองเลยครับตอนดึกๆนี้ก็สวยมากๆนะครับทั้งเมืองเนี่ยจะพร้อมใจกันเปิดไฟส้มๆทองๆทั้งเมืองเลยเราก็ออกมาเดินเล่นกับพี่โบแล้วก็พี่กุ๊กกันนะครับที่นี่ยังมีสวนสนุกแห่งแรกของโลกชื่อว่าทิวอลลี่นะครับซึ่งถ้าอ่านกลับหลังเนี่ยมันก็จะเป็น I Love It นั่นเองครับที่หล่นลงมาที่ในแผ่นดินของประเทศเดนมาร์กเขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะแล้วก็ทหารราชนาวีทหารเรือทั้งหมดเลยครับนี่คือบ้านของทหารทั้งหมดเลยนะจุดแรกที่เรามาแวะครั้งนี้นะครับก็คือเป็นตรงริมทะเลนะจะเป็นรูปปั้นLittle Mermaid นะครับก็จะเป็นบทประพันธ์ที่แบบดิสนีย์เขาไปทำเรื่องราวต่างๆนะสวยสดงดงามนะครับแต่ว่าเขาบอกว่ามันก็จริงๆแล้วมันก็เรื่องราวของบทประพันธ์นี้ก็ค่อนข้างหดหู่
รื่องของความรักนะ เมื่อก่อนโคเปนเฮเกนเนี่ยเคยเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยมลพิษนะแม้แต่น้ำเนี่ยก็มีสารปนเปื้อนมีขยะเต็มเมืองไปหมดเพราะมีอุตสาหกรรมเกี่ยวกับน้ำมันและก็ประมงครับแต่รัฐบาลเขาก็มีวิสัยทัศน์ต้องการเปลี่ยนให้เป็นเมืองหลวงด้านสิ่งแวดล้อมทั้งทุ่มงบร่วมกับบริษัทเอกชนเพิ่มพื้นที่สีเขียวแก้ปัญหาเรื่องน้ำสร้างทางปั่นจักรยานจนกลายเป็นเมืองที่เป็นมิตรกับจักรยานมากที่สุดในโลกและที่สำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนขยะเป็นพลังงานแล้วกลับมาผลิตไฟฟ้าแล้วก็ผลิตกระแสน้ำร้อนกระแสน้ำเย็นผ่านท่อขนาดใหญ่ส่งกลับไปทั่วเมืองเลยครับ โอ้ต้นไม้สวยมากเลยนะครับโอ้วันนี้อากาศไม่ดีจริงนะเป็นใจให้เราได้แบบแดดดีๆนะก็อุ่นๆนิดนึงนะแล้วก็เป็นแสงส้มๆถ้ามันแบบมืดๆครึมๆนะก็คงไม่ได้แบบภาพสวยๆนี่แบบโอ้แล้วได้ดอกสีชมพูไม่รู้ดอกอะไรนะเหมือนเป็นเชอร์รี่บลอสซัมหรือเปล่าไม่แน่ใจสวยมากเลยครับที่เห็นอยู่ไกลๆตรงนู้นนะฝั่งตรงข้ามนะก็จะเป็นโรงเผาขยะของเขานะและเป็นโรงเผาที่แบบมลพิษน้อยมากแล้วก็ตรงโรงเผาขยะเป็นสวนสาธารณะด้วยนะด้านบนเขาทำเป็นทางลาดแล้วก็สามารถเล่นสกีได้ด้วยตอนหน้าหนาวแล้วสุดยอด ความสำเร็จของเมืองนี้ก็มาจากแนวคิดของรัฐบาลและความร่วมมือของชาวเดนิชนี่เองนะฮะจนกลายเป็นผู้นำด้านสิ่งแวดล้อมอันดับต้นๆของโลกเลย กิจกรรมต่อไปนะครับก็เป็นการล่องเรือนะเป็นการแบบว่าชมวิวพี่โบคอยช่วยถ่ายอยู่ตลอดเลยครับแก๊งถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมวิวกันนะวิวเมืองของที่โคเปนเฮเกนนะครับว่าความสวยความงามของเขานะในมุมมองของเรือนะแล่นไปตามจุดต่างๆว่าจะสวยงามขนาดไหนครับไป Taking one more breath beside you so I could find strength to divide us. Give it all we got and I know we did the best we could. If I could go back, undo the mess, I would memorize your face before I go. But this is how we go. Gotta give it up sometimes. Let's go. And knowing when to kill your pride. There's no one to blame. Nothing really stays the same. This is how we go. แม่เรียกว่าเต็มอิ่มเลยครับกับการได้มาทำความรู้จักกับเมืองสำคัญระดับโลกเมืองนี้เป็นเมืองที่สวยงามเมืองไร้มลพิษเหมาะกับเมืองตัวอย่างจริงๆนะฮะจากนั้นนะครับเรามากินข้าวร้านอาหารไทยกันที่ร้านปุนชัยนะครับทัวร์เขารู้ใจเลยนะว่าเราหิวอาหารไทยกันแล้วร้านนี้มีส้มตำด้วยทีเด็ดเลยหลังจากกินข้าวกันนะครับต่อไปก็จะเป็นช่วงเวลาปล่อยให้ช้อปปิ้งแล้วครับแต่คนช้อปปิ้งตัวจริงนี่ไม่อยู่นะครับทริปนี้ผมนี่ก็สบายตัวครับ โอ้โหแค่ได้เห็นตึกรามบ้านช่องเขาก็สวยมากแล้วนะครับสมกับเป็น Capital of Architect นะเป็นแบบเมืองหลวงของสถาปัตยกรรมของโลกนะมองไปทางไหนตึกทางไหนก็โอ้โหแต่ละที่แต่ละทางก็ออกแบบได้ไงไม่รู้ครับสวยงามทุกที่เลยครับสมคำล่ำลือจริงๆเข้าใจเลือกใช้วัสดุเฟอร์นิเจอร์กระจกอะไรเงี้ยต่างๆนะดูแล้วแบบเพลินตามากแค่แบบเดินซิตี้วิวนะมองไปเรื่อยๆก็เพลินไปหมดแล้วนะแล้วก็ตอนนี้เขาก็ปล่อยให้เราช้อปปิ้งฟรีสไตล์นะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่พรุ่งนี้จะเดินทางกลับนะครับผมก็ไม่ค่อยใช่สายช้อปปิ้งเท่าไหร่นะแต่บอกเลยว่าพวก Airmade ไปแล้ว 7-8 แสนเนี่ยมีปัญญาใช้นะครับผมแต่ว่าไม่ได้มีปัญญาซื้อเท่านั้นเองเขารอบข้างตรงนี้นะก็จะมีสถานที่สำคัญเยอะเลยนะครับทั้งพระราชวังสถานีรถไฟนะแล้วก็มีสวนสนุกที่เก่าแก่ที่สุดของโลกมีโบสถ์สวยๆแล้วก็มีถนนสตรอยนะเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่ยาวที่สุดในโลกเลยนะครับแต่ละที่ตรงนี้นี่คือแบบไม่ธรรมดาเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราก็ไปดูความสวยงามตามจุดต่างๆของแถวนี้กันครับช้อปปิ้งตรงนี้นะ5วันก็ไม่พอครับไม่ใช่เวลาไม่พอนะเงินในบัญชีเนี่ยไม่พอและมื้อสุดท้ายของทริปเพื่อให้เป็นทริปสุดแสนประทับใจนะครับทางเรนจ์จัดอาหารทะเลแบบซีฟู้ดแพลตเตอร์กับร้านริมน้ำบรรยากาศดีชื่อว่าฮัมเมอร์นะครับพนักงานเขาก็จะแต่งตัวเป็นเหมือนชาวเรือเลยนะครับได้ฟิลมากๆอาหารเนี่ยคือสไตล์แบบหรูหราเลยแอปเปอร์ไทเซอร์เป็นแบบเนื้อปลากับผักเครื่องเคียงบ้านเขาเฟรนช์ฟรายจิ้มมายองเนสแล้วก็มาแล้วครับซีฟู้ดขนาดใหญ่3ชั้นเลย
ไม่รู้จะกินกันยังไงหมด มีทั้งหอยกุ้งปูปลาแกะมาให้กินง่ายๆเลยหอยนางรมนี่คืออย่างเด้งเลยนะครับบีบมะนาวเข้าไปมันช่างซื้อซาร์เหลือเกินอาหารทะเลสดมากเพราะเป็นเมืองที่ติดทะเลอยู่แล้วมี lobster ตัวใหญ่ๆเลยเป็นอะไรที่ฟินจริงๆครับอร่อยมากแล้วก็ปิดท้ายด้วยพุดดิ้งครับของหวานครับอร่อยทุกอย่างเลยครับที่นี่โอเคกินเสร็จเรียบร้อยนะครับโอ้โหอร่อยมากนะครับเป็นซีฟู้ดแพลตเตอร์นะครับ3ชั้นเลยนะครับมี lobster มีกุ้งอะไรแบบโอ้โหคือสมกับเป็นมื้อสุดท้ายของทริปนี้นะทัวร์เขาก็จัดมาแบบอลังการเลยนะครับสำหรับข้อมูลพวกรายละเอียดราคาการเดินทางตามจุดต่างๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะเป็นทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้แล้วกันในช่องทางคำอธิบาย description ด้านล่างนะครับก็จะได้กดเข้าไปดูกันเพราะว่าอาจจะมีข้อมูลเยอะช่วงเดินทางอาจจะไม่เหมือนกันราคาอาจจะปรับเปลี่ยนกันไงก็เดี๋ยวผมทิ้งข้อมูลไว้ด้านล่างแล้วกันดูเป็นไกด์ไลน์นะครับถือว่าเป็นอีกทริปหนึ่งที่ผมแบบสนุกมากแล้วก็ชอบมากๆกับการไฮกิ้งนะเหมือนกับเปิดโลกเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยเราก็ทำได้แล้วนะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราได้ลองไปไฮกิ้งที่อื่นก็น่าจะดีเหมือนกันนะเปิดโลกอีกใบหนึ่งเหมือนกันครับโอเคนะครับทริปนี้ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเรานะครับซูมคาเมล่านะครับรับพวกอุปกรณ์การถ่ายภาพการทำคอนเทนต์นะครับสายแลนด์สเคปสายพอร์เทรตหรือว่าอุปกรณ์เกี่ยวกับการถ่ายภาพทำวิดีโอต่างๆนะคอยซัพพอร์ตผมอยู่ตลอดเลยนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆใครที่ต้องการซื้อพวกอุปกรณ์ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะก็สามารถไปที่ซูมคาเมล่าได้นะครับทั้งหมด8สาขาทั่วประเทศเลยครับแล้วก็มีช่องทางนึงคือว่าซื้อออนไลน์เพราะเดี๋ยวนี้คนก็เริ่มซื้อออนไลน์กันเยอะนะครับคืออยากได้อะไรก็ไปช้อปปิ้งดูเลยกรอกของช่องค้นหาสิ่งที่เราต้องการไปนะครับแล้วก็มีโค้ดส่วนลดนะครับที่สามารถใช้ได้จริงอันนี้ก่อนซื้อก็กดเข้าไปที่คูปองนะก็จะได้ส่วนลดด้วยนะครับผมเนี่ยอยากได้โปรมานานแล้วนะโปรโมชั่นซื้อเมมโมรี่แถมกล้องผมรอมานานนะโปรนี้ไม่มีสักทีนึงนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับจบแล้วสำหรับทริปการเดินทางมานอร์เวย์และเดนมาร์กนะครับถือเป็นการเดินทางที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยสำหรับผมเพราะคงไม่ได้มากันบ่อยๆครับเป็นเหมือนครั้งหนึ่งในชีวิตที่น่าจดจำมากๆกับความสวยงามและเรื่องราวต่างๆในเมืองแห่งนี้ความทรงจำเป็นสิ่งที่ซื้อไม่ได้แต่สร้างขึ้นได้จากการออกเดินทางครับทริปนี้มีทั้งความท้าทายความสนุกสนานการผจญภัยในจุดต่างๆเจ็บตัวกันไปหลายคนนะครับแต่ก็ยังสู้กันไหวครับขอบคุณพี่ทอมมี่ไกด์สายฮาด้วยที่เป็นทุกอย่างของทริปนี้แล้วขอบคุณเหล่านักเดินทางทุกคนที่ได้ร่วมจอยกันกับทริปสุดยิ่งใหญ่ตลอดการเดินทาง12วันครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามเที่ยวสุดตัวแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ